เฮ้ยไม่ใช่แอปเปิ้ลเลยเนี่ยมึงเก็บแอปเปิ้ลเมื่อกี้อะไรเนี่ยไม่กินอ๋อตกเลย เราไปลองไหม เฮ้ยไอ้เหี้ยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยไม่กินเลยเหี้ยอย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกัน เดี๋ยวเขาการเอาปากหน่อยไอ้เหี้ย โอ้เย็นนะใจเย็นนะเฮ้ยไอ้นี่กูหลับเลย เฮ้ยหลับจริง มันตายเลยวะจบเลยไอ้นี้โอ้ไม่มีใครแกล้งเลยไอ้ตูนไม่ใช่ตัวดีจริง มันฟื้นแล้วไอ้ตู้อยู่ข้างล่างมึงโง่หรือเปล่าไอ้เหี้ย